สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน 4.5 ลิตรเป็นแกลลอนขนาดซึ่งเป็นขนาดกลางนะครับซึ่งบรรจุเป็นเครื่องปรุงอาหารนะครับตัวนี้จะมีเนื้อพลาสติกค่อนข้างหนาครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับผม